วันนี้ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยครับคุณผู้ชมไม่อยากขยับตัวเลย รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสล็อต แหม ถ้าคุณเป็นสล็อตจริงๆ คุณอาจจะไม่ได้แค่เหนื่อยนะคะ แต่คุณกำลังเป็นสุดยอดนักเอาตัวรอดที่เก่งที่สุดในป่าดงดิบต่างหากค่ะ หืมเดี๋ยวนะครับสล็อตเนี่ยนะเก่ง มันคือสัญลักษณ์ของความขี้เกียจไม่ใช่เหรอครับ ภาษาอังกฤษคำว่าสล็อตก็แปลว่าบาปแห่งความเกียจคร้านเลยนะ แถมวันๆเห็นแต่นอนกับเกาะต้นไม้เฉย นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่พวกเราเข้าใจผิดมาตลอด เชื่อไหมคะว่าที่มันช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะมันขี้เกียจ แต่มันคือการเดิมพันชีวิตด้วยคณิตศาสตร์ระดับอัจฉริยะต่างหากค่ะ โห เริ่มดูฉลาดขึ้นมาทันทีเลย คุณผู้ชมครับ วันนี้Zero to Know จะพาไปล้างบางความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวขนยาวจอมอืดตัวนี้กันครับ ใช่ค่ะ เราจะพาไปดูว่าทำไมการเคลื่อนที่ช้ากว่าเต่า ถึงทำให้มันรอดจากเสือจากัวได้ ทำไมมันถึงยอมเสี่ยงตายลงมาอึแค่อาทิตย์ละครั้ง และความลับในขนของมันที่ซ่อนฟาร์มเกษตรเคลื่อนที่เอาไว้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปปัดลุยกันเลยครับ โอเคค่ะ ก่อนจะไปเรื่องความช้า เราต้องมาดูที่ปากท้องของมันก่อน คุณรู้ไหมคะว่าสล็อตกินอะไรเป็นหลัก ก็ต้องใบไม้สิครับ เห็นเขียวตุ้ยอยู่บนต้นไม้ตลอด ถูกต้องค่ะ แต่มันไม่ใช่ใบไม้ธรรมดานะ สล็อตเป็นสัตว์ประเภทโฟวิวอร์หรือสัตว์กินใบไม้เป็นอาหารหลัก ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ใบไม้ในป่าฝนเนี่ยมันให้พลังงานต่ำเตี้ยเรียดินมาก แถมยังย่อยยากสุดๆ และบางชนิดก็มีสารพิษด้วยค่ะ อืม อารมณ์เหมือนเรากินกระดาษลังอัดเม็ดเหรอครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ ลองจินตนาการนะคะ ถ้าคุณกินแต่อาหารที่ให้พลังงานน้อยมากๆ แต่คุณต้องใช้ชีวิตในป่าที่อันตราย คุณจะทำยังไงคะ ผมก็คงต้องกินเยอะๆมั้งครับ กินบุฟเฟ่ต์เลย ผิดค่ะ เพราะใบไม้มันย่อยยากมาก สล็อตเลยมีกระเพาะขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีหลายห้องเหมือนวัว อาหารเต็มท้องของมันเนี่ยหนักได้ถึง1 ใน 3ของน้ำหนักตัวเลยนะคะ โอ้โห หนักพุงแย่เลย แล้วมันย่อยนานแค่ไหนครับ นานจนคุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ จากข้อมูลงานวิจัยระบุว่าใบไม้ใบหนึ่งอาจใช้เวลาเดินทางในท้องสล็อตนานตั้งแต่ 157 ชั่วโมง ไปจนถึง 50 วัน หรือประมาณ 1,200 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ฮะ นี่มันรถติดในลำไส้ชัด ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสล็อตเลยตกอยู่ในสภาวะอิ่ม แต่ไม่มีแรงตลอดเวลา มันกินเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะท้องเต็ม และมันก็เร่งรีบไม่ได้ เพราะพลังงานที่ได้มามันน้อยนิดเหมือนหยดน้ำตาค่ะ ๆ โอเคครับ พอเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงซิ่งไม่ได้ เพราะน้ำมันหรือพลังงานมันน้อย แต่แล้วมันมีวิธีจัดการยังไงให้อยู่รอดได้ครับ นี่คือพีคค่ะ สล็อตวิวัฒนาการร่างกายให้เข้าสู่โหมด Super Energy Saving แบบถาวรเลย อย่างแรกเลยคืออัตราการเผาผลาญหรือ Metabolism ของมันต่ำมากค่ะ ต่ำกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเดียวกันประมาณ 40-45% เลยทีเดียวค่ะ อ้าว ประหยัดแบตเบอร์ 5 สุดๆ เลยนี่ ยิ่งกว่าเบอร์ 5 อีกนะคะ แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างก็คือสล็อตทำตัวเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลยค่ะ หืม ยังไงครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ใช่เหรอครับ ใช่ค่ะ แต่มันยอมทิ้งคุณสมบัติสัตว์เลือดอุ่น ที่ต้องรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ เพราะการทำตัวให้อุ่นมันเปลืองพลังงาน สล็อตเลยปล่อยให้อุณหภูมิร่างกายตัวเองขึ้นลงตามสภาพอากาศเหมือนกิ้งก่าเลยค่ะ เฮ้ย จริงดิครับ มิหนาล่ะ ผมเคยเห็นภาพสล็อตชอบออกมานอนแผ่ตากแดดบนยอดไม้ นั่นแหละค่ะ มันกำลังชาร์จพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์เพื่อช่วยย่อยอาหาร ถ้าอากาศเย็นเกินไป แบคทีเรียในท้องมันจะหยุดทำงาน เผลอๆ มันอาจจะตายเพราะอาหารเน่าคาท้องก็ได้นะคะ โหดมาก ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้อุณหภูมิเลยนะเนี่ย ทีนี้มาดูเรื่องกล้ามเนื้อกันบ้างนะคะ คุณคิดว่าสล็อตแรงน้อยไหม ดูจากท่าทางน่าจะอ่อนปลวกเปลียกนะ ย่วยยัน ผิดถนัดเลยค่ะ ถึงสล็อตจะมีมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าสัตว์ทั่วไปเกือบ 30% เพื่อลดน้ำหนักตัว แต่มันแข็งแรงมากในเรื่องการกำหรือ grip strength นะคะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ นิ้วและกรงเล็บของมันทำงานเหมือนตะขอที่ล็อกได้ โครงสร้างเส้นเอ็นของมันพิเศษมาก จนมันสามารถห้อยตัวอยู่บนต้นไม้ได้แทบจะไม่ต้องใช้พลังงานกล้ามเนื้อเลย คือห้อยได้ทั้งวันแบบชิวๆค่ะ อ๋อ เหมือนเราเอาไม้แขวนเสื้อไปแขวนไว้ใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยค่ะ แล้วก็เรื่องน่าเศร้าอีกอย่างก็คือ บางครั้งสล็อตที่ตายแล้วก็ยังห้อยตองแต่งอยู่บนต้นไม้ไม่ตกลงมา เพราะมือมันล็อกแน่นขนาดนั้นค่ะ โอ้อันนี้หลอนนิดๆนะ แต่ก็นับถือใจเลยว่าวิวัฒนาการมาดีจริงๆ แต่คุณครับ ต่อให้ประหยัดพลังงานแค่ไหน แต่ถ้าเจอนกอินทรีฮาร์ปี้หรือเสือจากัวที่เป็นนักล่าตาไว การเคลื่อนที่ช้าๆ มันไม่กลายเป็นเป้านิ่งเหรอครับ คำถามดีมากค่ะ นี่คือจุดคลิกผันอีกข้อ มนุษย์เราชอบคิดว่าความเร็วเท่ากับการรอดชีวิตใช่ไหมคะ วิ่งหนีให้ทันสิถึงจะรอด ใช่ครับ วิ่งสิวิ่ง แต่สำหรับสล็อตความช้าเท่ากับการล่องหนค่ะ นักล่าพวกนี้ส่วนใหญ่จับตาดูการเคลื่อนไหว แต่สล็อตขยับตัวช้ามากๆ จนเนียนไปกับกิ่งไม้ใบไม้ บวกกับขนของมันที่มีสีเขียวๆด้วยนะ เดี๋ยวนะครับ ขนสล็อตสีเขียว สล็อตไม่ได้สีน้ำตาลเหรอครับ ในธรรมชาติขนสล็อตมีร่องลึกพิเศษที่อนุญาตให้สาหร่ายและราเข้ามาเจริญเติบโตได้ค่ะทำให้ตัวมันมีสีเขียวกลมกลืนไปกับป่า แถมไม่ได้มีแต่สาหร่ายนะคะ ยังมีแมลงผีเสื้อกลางคืนหรือสล็อตมอสอาศัยอยู่บนตัวมันเป็น100 ตัวเลยค่ะ เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ตัวสัตว์แล้วนี่ครับ นี่มันระบบนิเวศเดินได้ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องพีคที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันไม่จบ นั่นคือการอึค่ะ เรื่องอึเนี่ยนะเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่มาก ปกติสัตว์บนต้นไม้มักจะปล่อยลงมาเลยใช่ไหมคะ แต่สล็อต3 นิ้วส่วนใหญ่จะต้องปีนลงมาที่โคนต้นไม้ ขุดหลุม แล้วจากนั้นก็กลบ แล้วปีนกลับขึ้นไป ทำไมต้องลำบากขนาดนั้นครับ ปีนลงมาก็เสียพลังงาน แถมเสี่ยงโดนเสือฆ่าไปกินอีกนะ นั่นสิคะ มีงานวิจัยบอกว่าสล็อตหลายตัวตายตอนลงมาเนี่ยแหละค่ะ มันดูไม่คุ้มเลยใช่ไหมคะ แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากจากเอกสารที่เราค้นมา คือทฤษฎี Sloth Moth Mutualism ค่ะ ความสัมพันธ์สล็อตกับผีเสื้อกลางคืนเหรอครับ ใช่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสล็อตลงมาเพื่อให้ผีเสื้อกลางคืนที่อยู่บนตัวมัน วางไข่ในกองท่ายพอลูกนอนโตเป็นผีเสื้อก็จะบินกลับมาเกาะบนตัวสล็อตค่ะ แล้วสล็อตได้อะไรครับ เลี้ยงผีเสื้อไว้ดูเล่นฮะ ผีเสื้อพวกนี้พอตายลง ร่างกายมันจะเน่าเปื่อย กลายเป็นปุ๋ยไนโตรเจนชั้นดี ให้กับสาหร่ายที่อยู่บนขนสล็อตเจริญงอกงาม และสล็อตก็เลี้ยงสาหร่ายพวกนั้นกิน เพื่อเพิ่มสารอาหารพิเศษที่หาไม่ได้จากใบไม้ค่ะ โห นี่มันคือการทำฟาร์ม มันยอมเสี่ยงตายลงมาเพื่อเพาะพันธุ์ผีเสื้อ เพื่อให้ได้ปุ๋ย เพื่อปลูกสาหร่ายบนตัว แล้วก็กินสาหร่าย ถูกต้องค่ะ สาหร่ายพวกนี้ย่อยง่ายและให้ไขมันสูงด้วยนะ นี่คือกุญแจสำคัญที่อาจทำให้มันรอดชีวิตมาได้จนถึงวันนี้ค่ะ โอ้โห วันนี้ผมมองสล็อตเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยคิดว่ามันแค่ขี้เกียจสนหลังยาว กลายเป็นว่าทุกย่างก้าวที่เชื่องช้า คือการคำนวณพลังงานที่แม่นยำระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ใช่เลยค่ะ ธรรมชาติไม่ได้สร้างอะไรมันเล่นๆนะคะ ความเร็วอาจจะมีประโยชน์ในทุ่งหญ้า แต่ในป่าทึบที่อาหารน้อยและศัตรูเยอะ ความช้าและความประหยัด คือสุดยอดอาวุธที่ทำให้สล็อตดำรงเผ่าพันธุ์มาได้เป็นล้านปีค่ะ ถ้าใครมาว่าผมขี้เกียจอีก ผมจะบอกว่าเปล่าครับ ผมกำลังบริหารจัดการพลังงานแบบสล็อตโมเดลต่างหาก เอาไปอ้างเจ้านายระวังโดนไล่ออกนะคุณ แต่ก็นั่นแหละค่ะ บทเรียนจากสล็อตสอนให้รู้ว่า บางครั้งการใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้าง ก็อาจจะทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว และเอาตัวรอดได้ดีกว่าการรีบเร่งเสมอไปนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิปครับ